สำหรับโจทย์ข้อที่12นะครับใกล้จะสุดแล้วนะครับใกล้จะจบ13ข้อแล้วนะครับมาถึงข้อ12นะครับข้อ12เนี่ยเขาบอกว่าอุปกรณ์นะครับเอามาดูใกล้ๆแล้วกันไออุปกรณ์ตัวเนี้ยมันพยายามที่จะออกแรงลักษณะแบบนี้ดันตรงนี้พอออกแรงดันตัวนี้มันก็จะออกแรงเกิดแรงดึงในเส้นเชือกเนาะเพื่อที่จะดึงถ้าเราพิจารณาที่จุด A นะมันก็จะดึงไอ้ฝากระโปรงรถที่มันยู่ยี่เนี่ยให้มันยืดออกนะครับลักษณะแบบนั้นนะครับออกแรงตรงนี้มันก็จะเกิดแรงดึงถ้าพิจารณาที่จุด B นะมันก็จะเกิดแรงดึงแบบนี้ครับอันนี้วิ่งเข้านะครับแล้วอันนี้ก็จะดึงออกนะครับดึงออกแบบนี้นะอันนี้ก็อาจจะยากสำหรับการพิจารณาแรงทิศทางของแรงถ้าคิดไม่ออกเนาะถ้าเราพิจารณาจุด B มันจะเกิดแรงลักษณะแบบนี้ถ้าเราพิจารณาจุด A ทิศทางมันก็ดึงออกแบบนี้นะถ้าพิจารณาที่จุด C ทิศทางมันก็จะดึงออกจากจุด C แบบนี้นะครับแต่เขาให้สัดส่วนด้านมาทั้งหมดนะครับนี่ให้สัดส่วนด้านมา C 425นะครับ45นะให้สัดส่วนด้านมาทั้งหมดแบบนี้เราก็ทำได้นะครับเขาจะถามว่าจงหาค่าแรงดึงในเส้นเชือก BA ตัวนี้แล้วก็ BC ตัวนี้นะครับว่ามีเท่าไหร่หากไอตัวกระบอกไฮดรอลิกเนี่ยเราดันให้มันเกิดแรง 3.5 กิโลนิวตันนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับทำตามปกติเลยไม่ซับซ้อนใดๆนะครับอาจารย์ก็สร้างตัว free body diagram ขึ้นมานะครับออกแรงดึงที่จุด B ออกแรงดันที่จุด B อันนี้จุด B แล้วกันนี่จุด B ตึ๊บเป็นอย่างนี้อันนี้นะครับดันเข้ามา 3.5 kN นะครับแล้วมันก็จะเกิดตัวนี้ขึ้นมาสีเขียวอันนี้เป็น TC แล้วกันแล้วก็มีแรงอย่างนี้นะครับ TA นะครับนะแบบนี้ทีเนี้ยไออัตราส่วนด้านเขาให้มาอัตราส่วนด้านเขาให้มายังไงเนี่ยเขาก็ให้มาแบบนี้ครับอันนี้ก็คืออัตราส่วนด้านเท่าไหร่เราก็เท่ากับ45 25เราเอาตัดด้วยก็ได้นะถ้าเข้าใจ55 59นะแสดงว่าอัตราส่วนด้านมัน9อันนี้5นะครับอันนี้ก็สแควร์รูท9กำลัง2บวก5กำลัง2กดไปเลยแล้วกัน9กำลัง2บวก5กำลัง2ปุ๊บสแควร์รูท106นะเขียนไว้นี้ส่วนตัวนี้สีน้ำเงินมันเป็นอัตราส่วน45 40ตัดได้58 59ก็ได้สัดส่วนคือ9ต่อ8ตัวนี้มันก็ได้สแควร์รูท145นะครับเพราะฉะนั้นเราได้สัดส่วนละอาจารย์ก็มาเขียนมันจะได้ง่ายๆกับการใช้งานนะครับ9 5อันนี้สแควร์รูท106อันนี้8 9อันนี้สแควร์รูท145ประมาณนี้หลังจากนั้นถ้าได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะแตกเข้าแกนต่างๆได้นะครับแตกเข้าแกนต่างๆแล้วก็แตกเลยนะครับอาจารย์เขียนอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับแตกเข้าแกนTC เราก็แตกได้เป็น TC อะไร5ส่วนสแควร์รูท106นะครับ
ในแกนนี้ก็จะได้เป็น TC 5ไม่ใช่5อันนี้ถูกละ9ส่วน square root 106นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะได้เป็น3.5ส่วนด้วย9ส่วน square root 145นะครับนี่ก็จะได้เป็น 3.5 คูณด้วย8ส่วน square root 145นะครับแล้วก็มี TA อีกตัวหนึ่งนะครับวิ่งมาด้านนี้หมดแล้วประมาณนี้เราก็จะได้2ตัวแปรนะครับ2สมการ2ตัวแปรซึ่งเท่าที่อาจารย์ดูเนี่ยพบว่าเราจะได้ชุด y เนี่ยมันจะได้ tc ออกมาก่อนเพราะว่ามันติดตัวแปรเดียวนะครับเราก็เลยใช้สมการซิกมา fy เลยปึ๊บแบบนี้มีอะไรบ้างซิกมา fy ก็มีตัวนี้นะครับ1ตัวกับตัวนี้เป็นลบนะครับก็ได้ 3.5 ในวงเล็บ9ส่วน square root 145เท่ากับอาจารย์ใส่เท่ากับเลยนะครับ TC ในวงเล็บ9ส่วน square root 106เห็นแบบนี้ตัดได้นะ9ตัด9ได้เพราะฉะนั้นเขียนต่อไปเลย TC ของเราจะเท่ากับ 3.5 คูณด้วย square root 106ส่วนด้วย square root 145เท่าไหร่5คูณ square root 106หารด้วย square root 145ได้เท่ากับ3กิโลนิวตันนะครับสำหรับ TC นะ3กิโลนิวตันนะครับส่วน TA เราก็ใช้สมการซิกมา fx สมการซิกมา fx เท่ากับ0ให้ทิศทางนี้เป็นบวกเราก็มีอยู่กี่ตัวล่ะมีอยู่ TA กับชุดนี้กับชุดนี้นะครับเราก็มาแทนเลยได้เท่ากับTC ในวงเล็บ5ส่วน square root 106นะครับบวกด้วย 3.5 คูณด้วย8ส่วน square root 145แล้วก็ลบ TA เท่ากับ0นะครับจากตัวนี้เราก็ย้ายตัวนี้มาฝากนี้แล้วเราก็เอา3กิโลนิวตันเนี่ยมาแทนในนี้นะครับแทนในนี้ได้เป็นอะไรก็ได้เป็น3ส่วนด้วย106บวกด้วย 3.5 คูณด้วย8ส่วนด้วยจะลบเส้นนี้นะ square root 145เท่ากับ TA ได้ละ TA เท่ากับอะไรนะครับ3คูณ5เท่ากับหารด้วย106อันนี้อาจารย์เขียนเอาไว้ก่อน 1.457 3.5 คูณ8หารด้วย square root 145อันนี้ 2.325TA ได้นะครับบวกด้วย 1.457 3.78 กิโลนิวตันได้2ตัวละนะครับ TA และ TC จบนะครับจบละประมาณนี้เองค่อยๆทำค่อยๆพิจารณานะครับไปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับคือเรื่องของสมดุลของอนุภาคเนี่ยสเต็ปมันจะเหมือนเดิมนะครับหลักๆก็คือเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับเราจะต้องเข้าใจเรื่องของคณิตศาสตร์ส่วนสแตติกมีแค่อย่างเดียวก็คือซิกมา f เท่ากับ0นะครับซิกมา f เท่ากับ0โดยแบ่งออกเป็นซิกมา fx เท่ากับ0แล้วก็ซิกมา fy เท่ากับ0นี่คือสมดุลมีแค่นี้นะครับมันยังไม่มีโมเมนต์เหมือน
สมดุลของวัตถุเพราะฉะนั้นแค่นี้จบละกระบวนการนะครับแค่เรื่องของคณิตศาสตร์เราเข้าใจดีหรือเปล่าโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะโจทย์ข้อต่อไปเป็นโจทย์ข้อสุดท้ายที่อาจารย์จะพาทำนะครับของตัวในเทอมนี้ในพาร์ทนี้นะครับของสมดุลของอนุภาคนะครับไปเลยนะครับเท่านี้ครับ